ยุติกาสรพานเวลานานก็นานพอควรร้องมาโดนมีแต่ก่อนมวนสมควรแล้วนะขออำลาเป็นฟังก่อนจากลาขอฝากฟังทุกท่านที่มาเป็นแรงใจเทพโพธิ์ทองพอลาไปมีงานครั้งใหม่ขอให้ส่งข่าวคราวลาชาวสรพันเทพโพธิ์ทองนั้นฝากคำคิดถึงจากไปด้วยใจท่าหนึ่งสรพันโคกูขอลาเป็นเก่งเพราะเป็นอำเภอจำไว้เด้อจังหวัดชัยภูมิอุดมสมบูรณ์ขอเชิญมาเที่ยวเล่นน้ำตกตาดโตนชมป่าดอกกระเจียวไหว้พระธาตุแก่งครอกราบหลวงพ่อชัยมงคลบูชาให้บารมีไหว้ปู่ดวงย่าดีให้ปกปักรักษาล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 าโบกมืออำลาให้อยู่ดีนี่ชายลูกหลานจะขอลาไปขอให้ทุ่งทานจงอยู่ดีมีแห่งเด้อสุขคนให้จงเจริญนี่คือเสียงเอิญจากที่โพธิ์ทองขอให้พี่น้องจงอยู่ดี